เรามองครับว่าจริงๆแล้วภาคท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหนึ่งในภาคอุตสาหกรรมหลักของประเทศเราก็อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้โดนลิมิตด้วยจำนวนเงินที่พกติดกระเป๋าก็เหมือนกับลิมิตการใช้จ่ายถ้าเราสามารถที่จะสร้างสื่อกลางนี้ขึ้นมานะครับ Programmable Payment THBS นี้ขึ้นมาแล้วเขาสามารถเปลี่ยนทรัพย์อื่นที่เขามีก็ได้นะครับอย่างเช่น USDC เนี่ยสามารถเปลี่ยนออกมากลายเป็น THBS ได้แล้วก็สแกน QR จ่ายได้ก็จะทำให้เขามี spending power มากขึ้นก็ช่วยให้ GDP ประเทศไทยสามารถเติบโตได้เพิ่มขึ้นธนาคารกสิกรไทยมีความตั้งใจที่จะสร้าง Ecosystem นะครับสำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็สิ่งที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ครบถ้วนนะครับเรามีในส่วนของเรียกว่าธุรกิจตัวกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลไม่ว่าจะเป็น Orbix Exchange Orbix Fund Management Orbix Custodian หรือ ICO Portal ที่ชื่อว่า Qubix นะครับแต่สิ่งที่เราเห็นว่ายังขาดอยู่ก็คือในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าตัวกลางนะครับที่ใช้สำหรับในการ Settlement สินทรัพย์ดิจิทัลเหล่านี้เราเลยมีการสร้างบล็อกเชนของเราเองชื่อว่า Quarix Blockchain ขึ้นมานะครับใน Quarix Blockchain เนี่ยสามารถเปิด Wallet บนบล็อกเชนขึ้นมาได้ Wallet เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เรามีสิ่งที่ชื่อว่า Q Money นะครับเป็น e-money on blockchain เรามีการร่วมกับสตาร์ทอัพในต่างประเทศนะครับรวมถึงร่วมกับธนาคารชั้นนำในต่างประเทศอย่าง JP Morgan นะครับในการทำธุรกรรมโอนเงินข้ามประเทศกันนะครับโดยอาศัย Q Money ในการเป็นสื่อกลางในการข้ามหรือว่าเชื่อมบล็อกเชนถูกบล็อกเชนกันนะครับจะไปอเมริกาก็ดีจะไปสิงคโปร์ก็ดีทำกันมาแล้วทางกสิกรไทยเราตรง Quarix Blockchain เนี่ยมีการจอยกับ JP Morgan ก็จะสามารถแปลงเงินนะครับจากบัญชีเงินบาทไปเป็น Q Money ไปเชื่อมกับบล็อกเชนของ JP Morgan เป็น JP Morgan Coin แล้วก็เข้าสู่บัญชีปลายทางที่เป็นบัญชีเงินฝากของ JP Morgan ที่ต่างประเทศได้ 24/7 ในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราโอนเงินอาจจะติดเสาร์อาทิตย์ติดวันหยุดไทยติดเวลาอเมริกาแต่ถ้าเกิดเป็นระบบบล็อกเชนที่เชื่อมกันเนี่ยมันสามารถตัดบาทปุ๊บขึ้นเป็นเงินอยู่ที่บัญชีปลายทางดอลลาร์ได้เลย 24/7 ด้วยในส่วนของที่เราจะทดสอบกันจากเนี้ยนะครับชื่อ THBS ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับทดสอบ Programmable Payment ของแบงก์ชาติซึ่งต่างจาก Q Money เดิมเพราะ Q Money เดิมเนี่ยก็จะมีการใช้ในวงจำกัดอยู่ภายใต้เงื่อนไขของ e-money ตอนนี้ทางธนาคารประเทศไทยมีการเปิดอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับชื่อว่า Programmable Payment สิ่งนี้ก็จะมีการสร้าง THBS ขึ้นมานะครับก็เป็นอีกทรัพย์หนึ่งแล้วกันนะครับอยู่ใน wallet นี้สามารถเอาไปใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นโดยที่อยู่ในช่วงทดสอบเนี่ยเราจะทดสอบกับในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างชาติตอนนี้เปิดรับ20ชาติหลักๆก็จะมีพวกกลุ่มอเมริกายุโรปแล้วก็แถวๆเราเนี่ยครับสามารถที่จะเปิด wallet นี้แล้วก็สามารถที่จะไปสแกนใช้จ่ายตามร้านค้าได้แล้วก็เป็น QR มาตรฐานเดิมเลยที่คนไทยเราก็ใช้สิ่งนี้ก็จะมีความสะดวกมากขึ้นเพราะว่าเรามองครับว่าจริงๆแล้วภาคท่องเที่ยวเนี่ยเป็นหนึ่งในภาคอุตสาหกรรมหลักของประเทศนะครับแล้วเราก็อยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ได้โดนลิมิตด้วยจำนวนเงินที่พกติดกระเป๋าถ้าเกิดเขาอยากจะซื้อของซูวิเนียร์อยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วมันมากกว่าเงินที่เขาเตรียมมามันก็เหมือนกับลิมิตการใช้จ่ายรู้สึกว่าถ้าเราสามารถที่จะสร้างสื่อกลางตรงนี้ขึ้นมานะครับ Programmable Payment THBS นี้ขึ้นมาแล้วเขาสามารถเปลี่ยนทรัพย์อื่นที่เขามีก็ได้นะครับอย่างเช่น USDC เนี่ยสามารถเปลี่ยนออกมากลายเป็น THBS ได้แล้วก็สแกน QR จ่ายได้ร้านค้าเนี่ยก็จะทำให้เขามี spending power มากขึ้นช่วยให้ GDP ประเทศไทยสามารถเติบโตได้เพิ่มขึ้นในส่วนของ Q Wallet นะครับจุดแข็งแล้วกันหรือจุดต่างของ Q Wallet เนี่ยก็คือว่าบล็อกเชนเราเนี่ยต่างจากบล็อกเชนอื่นตรงที่ว่าผู้ที่จะมาเปิด Wallet เนี่ยจะต้องมีการ KYC นะหรือถ้าเป็นนิติบุคคลต้องมีการ KYB ยืนยันตัวตนก่อนนะครับเพราะสิ่งที่เรากังวลหรือว่าผู้ใช้บริการบล็อกเชนทั้งหลายกังวลคือเราไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในระบบเดียวกับเราเนี่ยเวลาเราโอนเงินไปก็ดีเราโอนไปให้ใครเขาติดแซงชั่นหรือเปล่านะครับเขาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่านะครับต่างๆเหล่านี้ทำให้การใช้บล็อกเชนในประเทศไทยเรายังไม่ได้แพร่หลายอย่างที่ควรเลยเป็นที่มาครับว่าเราดีไซน์ตัวบล็อกเชนของเราเนี่ยว่าใครจะเปิด wallet ก็ตามต้องยืนยันตัวตนก่อนก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้สร้างเรียกว่า white ecosystem แล้วกันอันที่2ก็คือระบบบล็อกเชนเนี่ยไม่ว่าบล็อกเชนของที่ไหนก็ตามที่เป็น public blockchain ข้างในก็เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลโอนกันไปโอนกันมามันจะขาดสิ่งหนึ่งคือสิ่งที่ไว้สำหรับในการเซตเทิลราคากันเช่นถ้าผมได้รับโอนสินทรัพย์ดิจิตอลมาเนี่ยผมอยากจะเซตเทิลมูลค่ามันกลับขึ้นไปให้ผู้ให้เนี่ยอย่างเงี้ยจะจ่ายด้วยอะไรจ่ายยังไงดีถ้าหากเราจ่ายด้วยระบบแบงก์ดั้งเดิมผ่านระบบบัญชีเดิมเนี่ยมันก็จะเหมือนกับของวิ่งเส้นทางหนึ่งมันกลายเป็นว่าของมาเงินยังไม่ไปสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ธนาคารมองว่าถ้าเราสามารถสร้างสิ่งที่เป็นเงินหรือเครื่องมือที่ใช้ในการเซตเทิลการชำระเงินได้ก็จะสามารถที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในส่วนของบล็อกเชนได้ฉะนั้นบล็อกเชนเราก็เลยมีทั้ง1คือมีการยืนยันตัวตนผู้เปิด wallet 2คือมีเงินนะครับจะเป็น e-money on blockchain อย่างเช่น Q Money Programmable Payment อย่าง THBS ก็เป็น2อย่างที่เป็นจุดแข็งของเราในส่วนของเราไปต่างประเทศเป็นยังไงแล้วบ้างเรามีการจอยกับพาร์ทเนอร์ต่างประเทศสตาร์ทอัพในสิงคโปร์นะครับชื่อ StraightX เราก็แพลนไว้ว่าคนที่มี Q Money Wallet เรานะครับสามารถที่จะเดินทางไปสิงคโปร์แล้วสามารถที่จะสแกน QR ที่นู่นใช้จ่าย
ได้เหมือนกันนะครับโดยที่แปลงเงินบาทปุ๊บแล้วเปลี่ยนเป็นตรง stable coin สามารถชำระราคาที่ประเทศสิงคโปร์ได้เลยนะครับหรือในส่วนของบริษัทขนาดใหญ่นะครับผู้ประกอบการไทยเนี่ยเราก็ต้องการเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติบน programmable payment ที่เราใช้ครั้งนี้ TSBS ก็ได้เม็ดเงินใหม่เข้ามาก็มียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับใช้ QR code เดิมเขาไม่ต้องบอกว่าคนไทย QR code หนึ่งอัตราท่องเที่ยวอีกคนหนึ่งมันก็ไม่สะดวกเราอยู่ในการทดสอบที่ใช้ QR code เดิมในการชำระก็ใช้อันเดิมที่มาของทรัพย์หรือที่มาของเงินของเขาเนี่ยยืนยันตรวจสอบได้ก็คือเพิ่มความปลอดภัยว่าเงินที่ได้มาเนี่ยเป็นเงินที่เรียกว่าเหมาะสมใช้จ่ายได้ดีถ้าเรามองต่อยอดออกไปอีกในส่วนของหน่วยงานกำกับดูแลที่ดูแลเงินตราของประเทศไทยเราธนาคารประเทศไทยก็อยากที่จะเรียกว่า facilitate ทำให้เทคโนโลยีใหม่บล็อกเชนต่างๆเกิดขึ้นได้เร็วเกิดขึ้นได้สะดวกอย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็กังวลเหมือนกันนะครับว่าในส่วนของเทคโนโลยีป้องกันการถูกแฮ็กป้องกันนู่นป้องกันนี่เนี่ยมีความปลอดภัยรวดเร็วเหมือนอย่างระบบการเงินเดิมหรือเปล่าฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เรียกว่าต้องบาลานซ์ดีๆก็เลยเป็นที่มาของการที่ทบทก็เปิดโอกาสให้ผู้เล่นเข้ามาอยู่ในแซนด์บ็อกซ์มีหลายผู้เล่นเข้ามาร่วมทดสอบ programmable payment ด้วยเพื่อให้ทางทบทเนี่ยมองเห็นว่ารูปแบบเงื่อนไขเทคโนโลยีแบบไหนล่ะที่สุดท้ายแล้วมันจะดีต่อประเทศไทยเราในระยะถัดไปนะครับในเมื่อเรามีบล็อกเชนของเราเองแล้วนะครับเรามีในส่วนของ Q-Money ซึ่งเป็น e-money on blockchain เรามีในส่วนของ programmable payment ที่เป็น THBS แล้วอยากที่จะพาร์ทเนอร์กับเราลองหาในส่วนของ use case อื่นเพิ่มเติมเราก็พร้อมยินดีนะครับที่สำคัญในส่วนของลูกค้าประชาชนทั่วไปครับอยากให้มั่นใจได้ว่าในส่วนของธนาคารกสิกรไทยเราเนี่ยถ้าเราทำอะไรแล้วมั่นคงปลอดภัยเชื่อถือได้นะครับ